แพงหมดเลย6 โลเหลือเท่าไหร่อ่ะเท่าไหร่แต่แล้วนี่คนสั่งแพงเยอะดิเก็บไปแก่แล้ว ขอตังค์ให้หน่อย ใช่70ครับเอาวัน อะไรครับอะไรมึง ม่วงโคตรประกอบเนาะตัวแจงเหรอผิดไหมแจง เผ็ด ไม่เอาอะไรนะ แบบอร่อยแจง ขอโน้ต นี่ใช่ เกลือไม่ต้องใส่ใช่ไหม ไม่ต้องครับพี่ เดี๋ยวจะได้มีแกงแดงเลือดนะฮะน่ากินมากแกะเองเหรอ่ะ แกะเอง ใช้เครื่องป๊อกป๊อกนี้ป่ะ ใช่ใช่ ไม่งั้นมือ ดัดแปลงเองด้วยนะครับ ไม่งั้นมือยนนะ ที่สั่งมาหักไปแล้ว สมัยก่อนใช้ปากกัดเอาไม่ใช่เหรอ นี่ฉายาปากเปิด แซ่บปากเปิดเหมือนกันเนาะรสชาติเหมือนกันนะแพงแจงเนาะดูไปกันไปก่อนเนาะ เดี๋ยวเพิ่งหลับกันนะจ๊ะ แกไม่ต้องใส่อะไรไว้กันนะจะได้สวยๆ18มะม่วงประกอบแยกน้ำไม่ล้างไม่ผิด ไม่เผ็ด ไม่ล้าไม่เผ็ด ใช่ไม่ล้าง ไม่หวานไม่กิน ทิ้งเลยนะ ไหนปูเอาปูมาโชว์หน่อยดิปูสดมาโชว์หน่อยดิ เท่าไหร่คะ ร้านยำปลา ป จู ลา ประกอบ50แพง80 130 นี่แยกน้ ข้าวของ ำร้อนไป พี่คะ มาโชว์หน่อยมาโชว์หน่อย ค้าทอน70นึกว่าถอน130แน่แห่ ตกลงป้ายได้วันไหนอะป้ายร้านอะ
เขายังไม่ได้ทำเหรอ อ๋อ ขอบคุณนะจ๊ะ ใช้จะไปทำแต่ไม่ให้ไฟล์ไป โอ้โห นี่คุณไม่ให้ไฟอ่ะ ไม่ยืนอยู่เนี่ย ได้แต่ให้ คิวที่18จ้า 9ยำรวมเผ็ดเปรี้ยวหวานปลาร้าได้ ใส่จาน รวมหมดเลยเนาะประกอบไปนะจ้า ขอบคุณ ตั้งน้ำให้เด็กก็สั่งน้ำตาลน้ำตาลขอตายจริงแช่งแล้วแช่งตัวเองเข้ามาก่อนมีความเผ็ดมากอะได้ปะพี่น้องเนี่ยจานมากเชอรี่นี่หรอฮะก่อนลงน้อยปูมาโชว์จะเล่นชื่อหมดแล้วจะธรรมดาเด้อมึงเหรอข้าวโพดมะม่วงเนาะพนักคร เต็ม ให้ลมทะเล ถ้วยยำเลยนะ รวมทะเลเต็มถ้วยเลย เขาเหมือนกูมาเป็นตัวขึ้นเลยอะขอด้วย ตายยกไปความช่ำอยู่ในตัวนะ20เลยนะตอนนี้20 ก่อนจ้ะ 20อะไรเอ่ย2 เมนู
2 เมนูปลาร้าได้ไหม กุ้งไม่ล้าหนึ่งแล้วก็โคตรม่วงกุ้งค่ะ ไม่อันนี้เอาไหมเอาไปล่างเดียว เอานี้เดี๋ยวนะ ใช่ ข้าวโพดมะม่วงกุ้งหอยแครงปลา ปลาร้าได้ เผ็ดไม่มาก ไม่ต้องเยอะ จับการชาติได้เหรอ กาชาติยังไม่แกะอันนี้ออกเลยนะ แวะก่อนได้นะจ๊ะ ได้เลยมันต้องเป็นร้อยได้เลยจับแม่เป็นน้ำหนักได้ค่ะ เยอะหน่อยเนาะ มีใครเอาปูม้า ได้ตะกร้าอยู่ไม่จับได้ตะกร้า3 อันแล้วจะเอาไปทำอะไรนะตะกร้า ไปที่เลยฮะ จับได้ไปแล้วก็ไปทุกทีได้รถ เดี๋ยวกี้อ้วน ก็ยังอยู่ในใบในร้อยขายได้ในห้องข้าวข้าวของออกไม่หมดนะปีเนี้ยออกไม่หมดมันมียิ่งมอไซค์นี่ออกวันละพันเลยนะคุณเน้นเอาวิ่งหลายพันปืนเรียนที่เราได้ เย็ดเสีย กระดานก็ออกเยอะแต่คนสุดท้ายนี่แต่ว่ารถเครื่องอะไร ปูเดินทางมาไกลเหลือเกินนะฮะจากเพชรบุรี รายงานออกเด็กว่าอยากได้มันสามารถ 21จ้าจำนวนเลยเนาะ ยาย ไม่ลวกกับเป็นมันเลยรวมๆหมดนะหรือว่ากุ้งข้าวโพดมะม่วงเผ็ดไหมปลาได้ไหม ปลาได้เนาะโจกินข้าวยัง กินแล้วครับ ได้ขอแตกสิ นะเนาะใครอ่ะ อันนี้ปลาเปลี่ยนได้ไง22จ้าข้าวโพดมะม่วงหอยแครงเนาะแล้วก็หั่นนางรม1เผ็ดไหมปลาได้ไหมไม่เอาปลาเนาะขอไหม ลูกค้าคนไหนถ้าสั่งปูม้าบอกได้เลยนะคะเอาหมอใช่อ่ะเป็นอีกแล้วนั่นแหละคะ ข้าว ได้นะไปกินป่ะขี่ฟ้าไม่โจดถ้าขี่ฟ้าแล้วโจดเอามาโจดเองได้ไหมตอนนี้เท่าไหร่แล้ว
ใช่ปะเป็นไรหรอก28อะไร22แล้วใช่ปะใกล้แล้ว สั่งคนละ10 ถุง10 ถุงมโนแป๊บหนึงโอ้ยไม่ได้สิ เอาไข่เป็นเดิมเอาอะไรอ่ะแม่เอาอะไรเอาเหมือนเดิมแม่เอาเหมือนเดิมไม่ใช่เหมือนเดิมนะไข่นางรมกับไข่นั่นอะไร คอยเชอรี่วันนี้ไม่มีนะ อ้าว หมดกองเลย อ้าว เก็บมาขายพรุ่งนี้มีแต่ก็ขายพรุ่งนี้นะ แล้วไข่ไข่อะไร เสียใเสียช่แล้วไข่นางรมเอาอะไรไว้กินไข่อะไรกันอ่ะพวกอะไรมาสนับสนุนแต่เป็น10 ลูกมั้งก็มีสักอันไม่ได้ลูกยิงส่วนโรตีมาซ้อน 200หอยนางรม เอ้า จ้าไปเอาอะไรดีไปกินอะไรซื้อกินอะไรกินไหมสุดก็มะม่วงเขาอยู่อย่างอื่นเลย เขานึ่งขายวัน10 วันมันเลิกขายไปเถอะต้องคิดว่าเรามี หอยแข็งแล้วเดี๋ยวกินหอยแข็งแล้วหรอแม่เปล่าจริงๆไม่เป็นเนี่ยงั้นกินหอยอื่นเอากินได้เอาอะไรซื้อเข็นแข็งแล้วนะซื้อเข็นหอยมาแล้วอะน้ำกุ้งคุณสั่งอะไรมาด้วยนะไข่นางรมกับอะไรนะเผ็ดไหมนี่ก็เยอะเราดูนี่เราอ่ะ แล้วเปิดปลาได้ไหม จากเก่าหนูไม่ว่าแต่เยียบผักหนูไม่มีตังค์ จริงแล้วพี่ ฮะ ต้องของลูกค้า50 บาทค่ะ เป็นแนวเรามาร้องเพลงที่นั่นน่ะกินเด็กไฟอ่ะเขาลบผมนะเนี่ยเราปล่อย อันนี้มันต้องเอาพ่อปูมาเป็นไก่ฟัน 8 หญิงเผ็ดมากเผ็ดน้อยเผ็ดละรวมเข้าถึงแล้วกัน ขาดนี่หลมกับแป้งป่งนี้ได้หรอ แต่กินแล้วก็ใส่2 ช้อนขอเลย เมาล่าสุดกับอีทักขาประกบ เดี๋ยวตามไปให้มันด้วย ไม่อยากให้มันเมาอีกฉันรำคาญประกบทำไมทีล่าสุดอีกเหรอแต่ว่า แต่ของเขาให้มันจังมั้ง ฉันบอกว่านิ้วประกบก่อนเลยฉันบอกว่านิ้วประกบถ้าจะเอาแบบที่ประกบได้เลยนะแล้วไม่อาจจะคิดต้องทำแล้วโอเคข้าวเดี๋ยวนี้มันจะเขาไข่นางรมด้วยนะถุงส้มริมข้าวหลักดีอะไรได้เอาไว้ตั้งเลยอุ้ยมาแพ็กเกจเดียวกันครั้งแรกดีไม่ได้เลยอ๋อมันขายเป็นส้มที่บ้านเลยมันจะออกถ้าสิจริงว่าอันเล็กก็ยัง ซื้ออันเดียว ไม่สวยหุ่นก็ไม่ได้หน้าก็ทาง 23จ้า แจ้งไปนะกรรมการเขาบอก ปลาประกอบมะม่วงข้าวโพดหมูยอปลาเนาะ ดูหุ่นดิ อย่างน้อยเอาเบอร์ 6ไม่ดีกว่าหรอ ไอเบอร์6ที่เป็นดำๆมันน่าสวยแต่เขาว่าเดินไม่สวย ไม่เป็นไรเนาะ เขาบอกมันเดินเตาไปแล้วนี้เราดูทำฮัลโหลหมายเลข4สวยกระโดดเท่าไหร่แล้วทำไมไม่เอาวะทำไร รู้ว่าแต่ว่าอะไร เชียร์ดีฉันจะแคปที่สัตว์ไอเบอร์นี้เขาสวยฉันจะแคปที่สัตว์โพสไปโพสในเลนใต้รูปแล้ว ผมไม่สวยไปว่าแม้ไอ้ผมมันนางรวบผมรูปหนึ่งแล้วหูนางกลางของมันนะ
ที่หลุดมาสองครั้งแสกนางลบนางปล่อยตรงแสกกลางเอาตรงไหมดูฟันนางนี่มาซื้อยำทำร้านมาซื้อยำทะเลได้ยินมาหัวจะใส่เสื้ออะไรอยู่ก็ไม่ขอบเอาไปร้องเพลงนี่แหละครับเดี๋ยวกูใส่พริก4 ช้อนมันร้อนอ่ะนึกว่าสาวคาราโอเกะที่ไหน 24จ้าแพงนางรมปลาได้ ที่ติดตามชมครับชนิดจุดโดยชนะครับร้านยำปลาจวบโดยประกบนะฮะช่วยชมคลิปอย่าลืมกดติดตามนะเพื่อนๆขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปกันอย่างมากมายนะครับจนติดชาร์ตมาแรงใน YouTube หลายๆคลิปนะของประกบนะฮะ ไม่ใช่เดี๋ยวไปกรุงเทพโต ยำปลาจวบนะฮะ ร้านคาราโอเกะตรงทาง เราทุกคนที่กดติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับประกบใน Facebook ด้วยนะครับ สวัสดีครับ หมดอย่างนั้นเดี๋ยวก็6 ช้อนอ้าว